โปรเจกต์นี้ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยเกมนี้มันไม่หยุดการพัฒนาต่อนะก็หลักๆคือทีมงานนั่นแหละช่วยผลักดันมันเกิดโมเมนต์ที่ค่อนข้างเยอะครับแล้วพอมันเจอทุกครั้งเนี่ยทีมเขาเรียกว่าพร้อมสู้ไปกับเรานี่คือบางทีก็ซึ้งแหละไม่อยากดราม่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยอยากถามว่าเกมนี้อ่านว่าอะไรคะจอยอ่านว่าอะไรอ่ะโบตี้เบลเบลตี้โบ อันนี้โอ้แต่ละคนตอบมาไม่เหมือนกัน ขอพีคโบตี้โบรบาร์ตี้บริวอะไรอย่างนี้ก็มีหันได้ก็มาหมดโอ้นี่คือบอสอย่างโอ้ไม่มาโอ้ยขอตัดเสียงแล้วเมื่อกี้ตัดออกค่ะEnergy อย่าออมยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Igloo Campfire เอพิโซดที่ 6 นะคะวันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะจากบ้านใกล้เรือนเคียงของ Igloo เองนะคะวันนี้จะพูดถึงเกมหนึ่งนะคะที่พัฒนามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ขอทุกคนปรบมือต้อนรับนะคะพี่ทีมนันนุนะคะมาแนะนำตัวกันก่อนละกันค่ะว่าพี่ๆทั้งสองคนนี้เป็นใครมาจากไหนบ้างเริ่มจากพี่ครับชื่อพี่มินนะครับชื่อพี่เม่นครับก็เรา2คนเนี่ยเหมือนเป็นพี่ใหญ่ในนานุกละกันแล้วก็แบ่งหน้าที่การบริหารนานุกออกเป็น2พาร์ทชัดเจนผมจะดูฝั่งผลิตแต่ส่วนมินเนี่ยก็ดูฝั่งบริหารนะครับแล้วก็หาโอกาสต่างๆเข้ามาที่บริษัทอะไรประมาณนี้ครับก็เรียกได้ว่าเป็นพี่ใหญ่จริงๆนะคะที่มาวันนี้ตัวใหญ่ไม่ได้หมายถึงตัวได้ข่าวว่าเกม Bounty Brawl เนี่ยเพิ่งปล่อยไปเมื่อไม่นานมานี้ใช่ไหมคะตัว Alpha Test ใช่ครับใช่กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะให้พี่มินตอบเนี่ยอันนี้จริงๆเราเรียกว่าลองเชิงแล้วกันเราลองปล่อยเกมครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้มีการใช้บัดเจ็ตก็คือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยผมก็ทำวิดีโอตัดคลิปเองพี่เม่นทำเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจริงๆอยากรู้ฟีดแบ็กของคนเล่นถ้าในเชิงฟีดแบ็กเนี่ยจริงๆพี่คิดว่าค่อนข้างโอเคมากๆคือเราจะมีคอมมูนิตี้ที่คนเข้ามาอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ฟีดแบ็กตลอดว่าเขาเล่นแล้วรู้สึกยังไงมีแฟนอยู่คนนึงชอบมากมาจากบราซิลคือเขาวาดคอนเซปต์อาร์ตตัวละครตัวใหม่ขึ้นมาเลยแล้วก็ไปคิดพวกสตอรี่หรือรออะไรต่างๆเขียนยาวเลยส่งมาให้เราเหมือนน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ที่มีการรีเลทกับพวกวัฒนธรรมของบราซิลด้วยนี่ก็แบบผมก็โอ้โหรู้สึกประทับใจที่แบบมีแฟนที่เขาชอบเราแล้วก็เขาติดตามมาแบบเหนียวแน่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ากระแสก็ดีเลยใช่ไหมคะแบบว่าเปิดมาก็เป็นนิมิตหมายที่ดีคิดว่าช่วงต้นโอเคคิดว่าช่วงต้นยังไม่ได้โปรโมทอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างจอยเองก็เพิ่งได้เล่น Alpha Test มานะคะบอกว่าใครที่ยังไม่เล่นต้องลองดูจริงๆเนาะมันสนุกนะคะทุกคนทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่น Bounty Brawl พี่ๆอยากจะมีอะไรที่แบบว่าอยากให้ช่วยแนะนำดีกว่าค่ะแนะนำว่าตัวเกมเนี้ยมันเป็นยังไงคอนเซ็ปต์เป็นยังไงให้กับคนที่ยังไม่ได้เล่นได้ก็แนะนำเบื้องต้นก่อนนะจริงๆก็ถ้า overview เกมนี้ครับก็พูดถึงจอนร่าเกมนี้ก่อนเลยเป็นจอนร่าแบบ cooperate ผสมโลกไลท์เกมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราจะมีเติมกิมมิคให้ไม่เหมือนเกม co-opเกมอื่นอะไรเงี้ยก็เกมนี้จริงๆข้อจุดเด่นเลยว่าเล่นออนไลน์ก็เล่นได้4คนนะเล่นแยกเครื่องก็ได้แล้วเรามีโหมดเล่นแบบว่าเล่นโลคอลก็คือเนี่ยเหมือนนั่งโซฟากัน4คนเนี่ยนั่งอยากให้แบบว่ามีปฏิสัมพันธ์เล่นกันสนุกวอยวายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือจุดประสงค์แรกในการสร้างเกมนี้ขึ้นมาเลยตอนแรกยังไม่ทำออนไลน์ด้วยซ้ำคิดว่าอยากให้มันเล่นแล้วมันสนุกด้วยกันเล่น4คนเสร็จพอเราทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าเฮ้ยอย่างที่น้องจอยบอกตอนแรกนะว่าเกมมันใช้ระยะเวลาการผลิตค่อนข้างสักพักละกันเสร็จแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นเยอะเราคิดว่าการเทรนสมัยนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมีความ replayability สูงก็คือต้องเล่นซ้ำได้เยอะเราก็เลยนำไอ้คำว่า roguelike เนี่ยเข้ามาผสมมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าตอนนี้มันก็เลยเป็นจอนล่าระหว่างคอปกับโลกไลท์เข้ามาด้วยกันผสมกันเรียกว่าส่วนผสมที่ลงตัวก็ได้นะใช่แต่ถ้าเรียกว่าตัว unique selling point ของเราเนี่ยก็คือจุดที่แตกต่างจากเกมอื่นแล้วกันมันมีความหักหลังกันเองผสมด้วยนี่สปอยป่ะคะนี่สปอยป่ะนิดหน่อยไม่เป็นไรก็จริงๆมันเป็นคอคอนเซปต์เกมแหละที่อยากจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นนักล่ากับหัวที่ทุกคนต้องทำผลประโยชน์ให้ตัวเองสูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนสุดท้ายปุ๊บพอเราได้รางวัลมาแล้วอะแล้วเราจะแย่งมารับส่วนตัวบ้างหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็ต้องเล่นกันเองคอน
อนเซปต์เกมนี้ก็คือไม่มีมิตรแท้ในหมู่โจร ในหมู่โจร ใช้คำนี้ก็ได้ ใช้ เนาะ คำนี้ก็ได้ครับนิยามดีครับ โอเคจอยได้เล่นตัว Alpha Test แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่มันสะดุดตาค่ะนอกจากตัวคอนเซปต์ที่พี่เล่ามามันก็คือพวกภาพวิชวลต่างๆที่ทำมาสวยมากพวก ครับ เอฟเฟกต์ต่างๆ พวกด่านต่างๆอะค่ะจะแอบเห็นกิมมิคแหละว่ามันมีตรงไหนบ้าง แต่ว่าอยากให้พี่ลองเล่าค่ะว่าตัวเองใส่กิมมิคส่วนไหนลงไปบ้างในงานดีไซน์ ได้ก็จริงๆถ้าเรื่องภาพอะไรก็ต้องขอบคุณประสบการณ์จากนี่เราทำแอนิเมชันมาก่อนมีอีกโลเราอยู่กันมานานนะแล้วก็รู้แหละว่าทฤษฎีแสงทฤษฎีสีอะไรเงี้ยเป็นยังไง แล้วก็พยายามเอาประสบการณ์ตอนนี้ไปใส่ในเกมอยากให้เกมมันดูสู้กับเกมเมืองนอกได้ละกันแล้วก็พยายามพูดตรงนี้เยอะช่วงแรกแล้วเราอยากผลักดันอาร์ตสไตล์ใหม่ด้วยจริงๆที่มาที่ไปตอนแรกกลุ่มเป้าหมายเกมนี้มันจะเป็นเด็กหนวดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเอาตัวเองเป็นเบสเพราะถ้าเราอินปุ๊บคนอื่นก็น่าจะอินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากให้มีความเป็นโมเดิร์นคือถ้าเมื่อก่อนเด็กหนวดเล่นมันจะเป็นแบบเกมพิกเซลอาร์ตนะไฟนอลแฟนตาซีภาคเก่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเบสนั่นแหละแต่เราคิดว่าเฮ้ยแล้วทำไงให้มันสมัยใหม่ขึ้นล่ะเราเชี่ยวชาญแอนิเมชันแล้วก็เอา 3D มาเป็นเบสก่อนพอเราแอนิเมต 3D ชำนาญแล้วก็ใส่พวก texture ที่มันเป็นแบบพิกเซลอาร์ตที่มันดูดีหน่อยมันไม่ใช่แบบ8 บิต16 บิตก็จะผลักดันไปถึง64 บิตอะไรเงี้ยใส่ลงไปมันก็เลยได้แบบเป็นสไตล์ที่ใหม่ยังไม่ค่อยมีใครทำอะไรเงี้ยอยากให้ตรงนี้เป็นจุดที่แบบเห็นปุ๊บเฮ้ยอยากเล่นว่ะโดนตั้งแต่แรกเลยโดยที่ยังไม่รู้จักตัวเกมด้วยซ้ำว่าตัวเกมมันจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็คือภาพสวย ใช่ ดึงคนไว้ก่อน ใช่ แต่ว่าอันนี้แอบเห็นตัวละครบางตัวมีการใส่กิมมิคภาษาไทยลงไปด้วยใช่ไหม ได้ อย่างเช่นน้องโกโรโกโซ โกโรโกโซ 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 เอาสำเนียงแบบเด็กหนวด ใช่ แล้วก็มีรูดี้ ดูดิ ภาษาไทยนึกออกไหมคืออะไร รู้ดี ใช่ อย่างนั้นเลย รู้ดีเหรอ ใช่รู้ดี เรียกได้ว่าในเกมมันมีการใส่คอนเซปต์การใส่กิมมิคเข้าไปลงไปด้วย คือจริงๆมันเริ่มมาจากว่าจริงเกมเนี้ยเราก็ทำโดยคนไทยเนอะแล้วก็คิดว่าเราจะต้องใส่ความเป็นไทยลงไปบางจุดแหละแต่ว่าเราอยากนำเสนอเขาเรียกว่าอะไรความเป็นไทยแบบสมัยใหม่ละกันเรื่องความเป็นไทยนี่มันได้หลายจุดเนอะวิชวลก็ได้อะไรก็ได้แต่เราคิดว่าจริงๆวิชวลอยากให้มันคุมธีมของเนี้ยมันแข็งแรงเราว่าจริงๆความเป็นไทยที่มันดูสนุกก็คือชื่อที่มันเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยมีด่านนึงเป็นด่านแบบด่านไฟละกันเราคิดเราเอาอะไรในไทยมาเล่นดีแล้วก็สร้างมาเลยเป็นคล้ายๆเชฟแบบหอบัญชาการที่เป็นรูปคล้ายๆกระทะแล้วก็แบบจุดไฟอยู่ข้างล่างเป็นแบบดวงดาวที่แบบมี energy ร้อนแรง หมูกระทะ ตรงไปตรงมาอะไรเรียกได้ว่าใส่กิมมิคไปทุกจุดในการดีไซน์เลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะคะหนูช่วยขายในเกมมีเยอะกว่านี้ ลองไปเล่นดูวันนี้เรานะคะมีสเปเชียลพาร์ทอีกอันนึงก็คือเราขนทีมนานุกนะคะมาเล่นเกม Brownie Ball ให้ดูเลยบรรยากาศจะวุ่นวายแค่ไหนปวดแค่ไหนนะคะไปดูกันเลยค่ะโอ้จริงด้วยมันเต้นได้ด้วยใช่ไหมฮะ หมายถึงคุณกดในเกมก็ได้กดโอแล้วหรอ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคอุ้ยทำไมมี2ตัวอ๋อแล้วก็เดินขึ้นมาข้างบนครับได้ กด X ทุกคนคือสามารถตีกันได้ใช่ไหมคะ ณตอนนี้ครับเราจะยังยิงกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีค่าอาร์เมอร์อยู่ข้างบนตรงเนี้ยเราจะยิงกันไม่ได้อาร์เมอร์คือแถบขาวๆด้านบน แถบเลือดป่ะ ใช่อันนี้มิชชั่นมันจะบอกด้านบนอยู่ว่าเรามีหน้าที่อิลิมิเนต2ตัวที่เป็นตัวสิ่ง เดี๋ยวพอโดนยิง เห็นแล้วเห็นแถบก่อรถแล้ว ตัวด้วงก็แตก แล้วก็จะสามารถโดนเพื่อนยิง แล้วถ้าเกิดเพื่อนยิงก็จะเจ็บอย่างนี้จะเจ็บอย่างนี้ อันนี้ครับ กด L2 เล่นก่อนปาเลสโซ่ แล้วก็ปล่อยเอาว่ะแล้วทีนี้หลังจากเราเข้า Battle Room 1 ห้องถัดไปมันก็จะเป็น Back Market นะครับอันนี้จะเป็นห้องที่เราสามารถซื้อพวกเปิร์กต่างๆเพื่อ power up ได้ถ้าเกิดใครสังเกตอันนี้ก็จะมีตัวละครชื่อไอเมนอยู่ในนี้ ไอเมน ก็อย่างนี้สิว่าไง เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ทีมเวิร์ก อันนี้สุดท้ายแล้วป่ะฮะ กันที่จะ ห้องนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นบอส บอสโอ้ยเขาตัดเสียงแล้วเมื่อกี้ ตัดออกอากาศ ไอ้เนี่ย โอ้นี่คือบอส อย่าง ยากนะคุณพี่อ่ะ โอ้ โหนี่ไปไหนฮะคว้าโอ้ไปมา อันนี้บอสแล้วใช่ไหมฮะ บอลแล้วครับ ด้านไหนอะบอสอ๋อ ลง
ลมรางรถไฟรถไฟ ยิง ดับเบิล โอ้แดชอุ้ยยิงแล้วอ้าวดึงทีมอ้าว อันนี้คือเพสเหรอ มีโอกาสไม่ผ่านนะเนี่ย รอชุบดีกว่า ใกล้แล้ว อยู่ไหน เฮ้ย นะ เสียใจเฮ้ยชุบนะโอ้ เอาละครับตอนนี้ทุกคนเก่งมากที่เราฆ่าบอสตัวเมื่อกี้ได้ แต่ว่าในเมื่อเราเป็นนักล่าฆ่าหัวทำไมเราต้องแบ่งฆ่าหัวกับคนอื่นเราจะหาคนเดียวที่ได้ฆ่าหัวนี้ไปครับตายหาเองกันเองมีเป้ากันเล็งกัน ก่อนตายแล้วโอ้ แมวก่อนแตก อย่าทำหนู เฮ้ยใคร พี่เทนกอบกู้ โอ้แรงพี่เทนกอบกู้ เฮ้ยเย้ผมชนะครับเย้ เก่งมากค่ะขอบคุณทีมนานุกมากเลยนะคะสนุกมากเลย โอเค เจ็บหลังไหม หลัง ใช้ได้อยู่นะ เมื่อกี้เล่นเกมสนุกมากทีมนานุกคือจอยสุดจอยได้เล่นด้วยแล้วรู้สึกว่า ตั้งใจกว่าทำงานอีก ตั้งใจกันจริงๆ ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ เรารู้จักระบบเกมเบื้องหน้าไปแล้ว อยากจะเจาะถามเบื้องหลังของพี่มินแล้วก็พี่เม่นบ้างว่าเป็นยังไง จริงๆ เมื่อก่อนก็ทำแอนิเมชันมาก่อนจาก Igloo Studio เนอะแล้วก็ทำโปรเจกต์9ศาสตราแล้วกันแล้วพอ9ศาสตรามันออกฉายไปแล้วเนี่ยจริงๆนั้นก็คิดถึงว่าเอ๊ะเราจริงๆจะทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับก็คิดถึงว่าจริงๆเราจบด้านเกมมาไปเสนอทางพี่นัทที่เป็นแบบโฟลเดอร์ของ Igloo ว่าเอ๊ะเรามาทำอะไรเป็นเกมดูไหมเราจะได้ขยายกลุ่ม Entertainment ของเราด้วยแต่จริงๆตอนนั้นก็ไม่มีประสบการณ์ทำมาก่อนเลยเราทำกราฟิกมานานแต่ถึงแบบว่าจบเกมมาแต่ว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปไกลละเราเลยเริ่มจากเขาเรียกว่าอะไรก็รับเหมือนงานจากต่างประเทศก่อนละกันก็ส่งพอร์ตของทาง Igloo ไปให้กับทางเขาเรียกว่า CD Projekt Red โปแลนด์เนอะที่เขาทำเกม Witcher อะไรอย่างเงี้ยรู้จักใช่แล้วตอนนั้นก็ได้โอกาสดีเขาก็ส่งเทสว่าตอนนั้นเขากำลังทำเกมของเขาอยู่เกมใหม่ชื่อว่า Gwent The Witcher Card Game อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ develop ไปพร้อมกับเขาดูอันนั้นเป็นจุดแรกเลยที่ได้เริ่มทำตัวโปรแกรมของเกม Unity สมัยใหม่ใช่เนี่ยมันก็เลยเชื่อมโยงกับว่าทำไมที่มาที่ไปของ Bounty Brawl เป็นยังไงณตอนนั้นก็คือเริ่มได้มินเข้ามาช่วยแล้วเริ่มเซตอัพทีมกันยังไงเพราะว่าคือถ้าพี่จะเซตอัพทีมแอนิเมชันเราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเซตอัพทีมเกมก็คิดว่าน่าจะแบบมีไปลายที่ถูกต้องเข้ามาเพิ่มตอนที่เราส่งงานกับทาง CD Projekt Red แหละแล้วมันมีแกปเวลานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าตอนนั้นใกล้ปีใหม่แล้วทีมก็แบบอาทิตย์นึงบ้างวันนึงหรือครึ่งวันอะไรเงี้ยก็เฮ้ยเรามาทำเกมอะไรกันหนุกๆไหมอยากเล่นเป็นปาร์ตี้เกมง่ายๆนักล่าฆ่าหัวมายิงกันแย่งรางวัลกันไหมคิดแค่นี้เลยแล้วก็พอไปเล่นในงานปีใหม่เหมือนเราอยากจะโชว์ศักยภาพทีมเราอะนะเฮ้ยแล้วทางทีมงานทุกคนเล่นแล้วเฮ้ยเขาตลกเอิ๊กอาร์กกันชอบมากแล้วทางพี่นัทเองนั่นแหละพี่ใหญ่ของ Igloo ก็คิดว่าเฮ้ยเราโปรเจกต์นี้น่าจะมี potential เนี่ยพอเราทำ POC นะ Proof of Concept แล้วมันสร้างความเชื่อมั่นได้เสร็จBounty Brawl ก็จากปาร์ตี้เกมเล็กๆนะพอมีการ invest อะไรเข้ามาเนี่ยจากเล่นแบบไม่ออนไลน์มันก็เริ่มออนไลน์ได้แล้วมันเหมือน Big Challenge แหละเราอยากจะลองดูแล้วคิดว่าทางเนี่ยพอได้บินมาประสานปุ๊บมันเรียกว่าไงที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเราน่าจะเซตอัพทีมที่สร้างเกมสเกลประมาณนี้ได้อะไรเงี้ยตัดกลับมาที่พี่มินบ้างเมื่อกี้พี่มินเล่าว่าเกม Bounty Brawl นะคะเกิดจากตอนที่ช่วงปีใหม่ทีมมีเวลาว่างก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะแล้วก็พี่มินนะคะไปจอยโปรเจกต์นี้ได้ยังไงก่อนพี่จะเข้ามาจอย Igloo จริงๆก็เปิดบริษัทเกมกับเพื่อนแล้วก็พัฒนาเกมด้วยกันกับเพื่อนมาน่าจะประมาณ5 ปีใช่ทำเกมเป็น RPG เกมหนึ่งบนมือถือเราทำมา5 ปีเรารู้สึกว่าประสบการณ์ค่อนข้างแน่นในการแบบเริ่มตั้งแต่คิดเกมจนถึงเห็นเกมปล่อยจนกระทั่งเห็นมันเจ๊งก็เรียกว่าพกประสบการณ์มาแล้วก็ใช่ก็เลยพกประสบการณ์นี้เข้ามาเห็นการประกาศรับสมัครตำแหน่งโปรดิวเซอร์ของ Igloo คิดว่าประสบการณ์ที่เคยล้มมาคิดว่าน่าจะเอามาช่วยในทีม Igloo ได้ในการทำพัฒนาเกม Bounty Brawl นี่แหละครับตอนนั้นก็เข้ามาประมาณนี้เมื่อกี้ฟังจากพี่มินแล้วก็พี่เม่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเรามีจุดเริ่มต้นในการทำ Bounty Brawl ยังไงจะอยากถามบ้างในเมื่อเราพัฒนาเกมนี้มาสักพักแล้วใช่ไหมคะอยากถามว่ามีโมเมนต์ประทับใจอะไรในการพัฒนาเกมที่แบบว่าเก็บมาแล้วก็อยากเล่าให้ทุกคนฟังบ้างค่ะเอาพี่ก่อนแล้วกันได้ครับก็เมื่อกี้อย่างที่บอกนะคือเราเข้ามาในฐานะที่เป็นโปรดิวเซอร์
หลักๆเลยคือสิ่งที่คิดในหัวคือเราต้องหาโอกาสให้กับเกมนี้เราต้องพาเกมนี้ไปสู่เอาเวิลด์คลาสเลยนะพูดแบบไม่ต้องอายปากเลยนั่นคือสิ่งที่ตอบในการสัมภาษณ์กับพี่เม่นว่าจะพาเกมนี้ไปสู่ระดับโลกครับพี่เม่น ว้าว ขนลุกเลยตอนนั้นเป้าเดียวกันนี่ด้วยความตั้งใจเนี้ยมันก็เลยมีโอกาสต่างๆเกิดขึ้นคือเราก็ได้เหมือนเอาเกม Bounty Ball เนี่ยไปออกงานต่างประเทศเยอะมีไปออกบูธมีไปงานพวกแมทชิ่งต่างๆสิ่งหนึ่งที่พี่คิดว่านักพัฒนาเกมทุกคนอยากเห็นคือมันมีคนมาเล่นเกมเราแล้วเขาชอบจริงๆเล่นแล้วมันประทับใจแล้วเราเห็นสิ่งที่เราตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นอ่ะคือเฮ้ยเราอยากเห็นโมเมนต์ที่เขาหัวเราะกันเขาตะโกนกันเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่านั่นคือสิ่งที่ประทับใจซึ่งการที่ได้มีโอกาสไปออกบูธต่างประเทศเราก็โหเวลาเราไปออกทีนี่คือแบบไม่ต้องกินข้าวก็ได้คืออยู่ที่บูธแล้วมีคนเข้าคนออกคนเข้าคนออกเราก็พยายามจะขายแบบเฮ้ยเกมมันเล่นอย่างนี้นะครับลองดูคนนี้มาคนเดียวแล้วก็แบบมีใครอยากเล่นอีกเข้ามาจอยกันคือมันเห็นภาพที่แบบคนที่ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำเข้ามาด้วยกัน4คนแล้วก็เล่น Bounty Ball แล้วแบบเฮ้ยเขาดูสนิทกันเฉยเลยมันเหมือนเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันมานานแล้วมาเล่นแล้วมันตลกเขาชอบเขาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นโมเมนต์ที่ทุกครั้งที่กลับมาเราจะเอาสิ่งนี้ไปแชร์ให้กับทีมว่าคนมาเล่นแล้วเขาชอบมากจริงนะนี่คือข้อพิสูจน์ว่าเฮ้ยเกมเรามันสนุกเราไม่ได้คิดไปเองคือมันจะมีช่วงที่ทีมก็อาจจะมันสนุกไหมเราก็จะกังวลอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือข้อพิสูจน์เลยว่าเกมมีคนที่ชอบจริงๆคิดว่าโมเมนต์เนี่ยครับที่ประทับใจแล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเอามาแชร์กับทีมฟังแล้วรู้สึกใจฟูเลยอ่ะ ถึงไม่ใช่ผู้พัฒนาเกมแต่ว่าฟังรู้สึกว่าพอเราได้ฟีดแบ็กดีๆคนที่เราเล่นสนุกไปกับเกมที่เราทำมันก็มีความสุขเนาะไปที่พี่เม่นบ้างรู้สึกว่ามีเขาเรียกว่าโมเมนต์ไหนประทับใจเป็นพิเศษไหมคะโมเมนต์ที่ประทับใจเกี่ยวกับเกม Bounty Ball เนอะความประทับใจมีหลายรูปแบบนะเพราะว่าจริงๆโปรเจกต์เนี้ยอย่างที่บอกมันทำนานมันมีความล้มลุกคลุกคลานมาเยอะละกันอะไรแต่ว่าทุกครั้งที่เราเจออุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกมนี้มันไม่หยุดการพัฒนาต่อเนื่องก็หลักๆคือทีมงานนั่นแหละที่แบบว่ามันช่วยผลักดันให้โปรเจกต์นี้มันพอมันเจอวิกฤตหรืออะไรเงี้ยก็ยังคีปเดินหน้าต่อนี่นับถือใจทุกคนเลยเพราะว่าพอมันเจอปัญหาหลายๆด้านที่เข้ามาแบบว่ามันไม่ได้เป็นดังหวังอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องมีการ decision ที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องแก้เกมไปทางนี้ว่ะพอทำพัฒนาออนไลน์ปุ๊บมันมีปัญหาเยอะมากเราต้องเปลี่ยนเมคานิกบางอย่างที่แบบบางทีมันต้องใช้พลังใจในการสื่อสารเยอะแล้วใครจะมาร่วมลุยกับเราบ้างอะไรมันเกิดโมเมนต์ค่อนข้างเยอะครับแล้วพอมันเจอทุกครั้งเนี่ยทีมเขาเรียกว่าพร้อมสู้ไปกับเรานี่คือบางทีก็ซึ้งแหละไม่อยากดราม่าอะไรว้าวนี่คือเบื้องหลังของผู้พัฒนาเกมนะคะที่ไม่ได้ฟังกันง่ายๆใครที่ยังไม่เล่นนะคะอีกรอบนะคะไปเล่นนะคะสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจากกันนะคะฝากใครของหน่อยค่ะพี่มินพี่เม่นครับก็ก่อนอื่นเลยครับในสตรีมเข้าไปกด wish list ให้หน่อยแล้วก็จริงๆพวกเราพยายามจะไปออกบูธตามงานต่างๆให้ได้บ่อยที่สุดเพื่อที่จะให้คนรู้จักเกมเราใช่ไหมจริงๆก็อยากเชิญชวนให้มาลองเทสนะครับแบบเดี๋ยวเราก็คงประกาศใน Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละช่องทางต่างๆอยากช่วยติดตามแล้วก็เข้าไปเทสแล้วก็คอมเมนต์ให้เต็มที่ด่าได้เลยอยากให้เกมเป็นยังไงนู่นนี่นั่นคือเราจริงๆเราอยากฟังฟีดแบ็กรับทุกฟีดแบ็กครับใช่ด่าได้แต่อย่าแรง ด่าแรงก็ได้ ก็ใครมีฟีดแบ็กนะคะลองเล่นแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างหรือว่าใต้คลิปนี้นะคะสมมุติว่าลองเล่นแล้วมีคอมเมนต์อยากจะปรับตรงนู้นเพิ่มปรับตรงนี้เพิ่มคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่มินแล้วก็พี่เม่นมากเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญกับตอนพิเศษของอีกลูนะคะสำหรับทุกคนที่ดูตอนนี้นะคะมีคอมเมนต์ยังไงชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้เอพิโซดที่6ขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ไปละสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะมาถึงคำถามที่เครียดที่สุดค่ะพี่มินพี่เม่นอยากถามว่าเกมนี้อ่านว่าอะไรคะจอยอ่านว่าอะไรอ่ะตอนแรกอะพี่หนูเมาส์หนูอ่านไม่เป็นอ่านไม่ออกแบบว่าโบตี้เบลที่โบอันนี้เป็นเรื่องสนุกมากเวลาที่สัมภาษณ์คนทุกครั้งเราก็จะถามว่ารู้จักเกมอะไรของนานุบ้างโอ้แต่ละคนตอบมาไม่เหมือนกัน10-20 ชื่อขอพีคโบตี้โบรบาวตี้บริวอะไรอย่างงี้มาครบแบบผันได้ก็มาหมดของจริงแล้วกันของจริงอ่านว่าอะไรBounty Brawl Most Wanted ว้าว